อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emmy วาไรตี้นะคะวันนี้กลับมาพบกับมี่อีกแล้วนะคะวันนี้มี่ตื่นมาตั้งแต่ตี 5อยากจะบอกว่าเมื่อคืนนี้พายุหิมะเข้านะคะแล้วก็คือความรับผิดชอบของเมียฝรั่งตอนเช้าที่จะต้องไปทำงานเนี่ยมันก็คือต้องไปโกยหิมะซึ่งมันตกลงบนรถของเราเนี่ยไม่พอใช่ไหมคะมันก็จะต้องมีการโกยตอนถอยรถออกเพราะอะไรเพราะว่าทางมันจะมีรถของทางรัฐนะคะเขาจะขับผ่านถนนเส้นใหญ่หน้าบ้านเราเนี่ยเวลาเขาผ่านไปเนี่ยมันก็จะโกยไปกองอยู่ข้างหลังรถของเราซึ่งมันเป็นเนินซึ่งเราไม่สามารถถอยรถออกได้คือจริงๆแล้วมันก็จะมีรถที่เรารถตักหิมะที่เราจ้างต่างหากที่มาโกยตรงช่องจอดรถของเราแต่เขาก็จะมาในระยะเวลาประมาณ8 โมงเช้าซึ่งมี่ทำงาน7 โมงเช้ามี่จำเป็นต้องออกไปโกยออกนะคะยังไงก็มี่จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในการที่มี่จะต้องตื่นไปทำงานตอนเช้านะคะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยทำไมมี่ถึงไม่ชอบมี่ถึงจะต้องมี่ไม่ค่อยชอบเพราะว่าเราต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็มันมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบตอนเช้ามากมายเลยนะคะยังไงก็ไปดูกันค่ะค่ะก่อนอื่นมี่ก็จะทำการสตาร์ทนะคะรถด้วยดีมาเรอร์นะคะโดยที่เราไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องไปสตาร์ทที่ตัวรถตัวนี้จะช่วยให้รถของเราอุ่นขึ้นมานะคะแล้วก็จะช่วยละลายน้ำแข็งในกรณีที่หน้ากระจกหลังกระจกของเราเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งเกาะนะคะมันจะช่วยละลายได้ดีเลยทีเดียวนะคะมี่มีเวลาไม่มากนะคะมี่ก็เลยได้ทำการออกไปกวาดหิมะเลยไม่ได้รอนะคะ
ๆตอนนี้นะคะมี่ก็ได้ทำการกวาดหิมะตัดหิมะแล้วก็โกยหิมะที่อยู่หลังรถของมี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มี่ก็จะต้องไปทำงานแล้วนะคะก็จะขับรถก็จะประมาณสัก2-3 นาทีนะคะนี่ก็จะคุยกับเพื่อนๆไปด้วยนะคะอย่างที่มี่บอกไปด้วยเนาะว่าต่างประเทศเนี่ยในช่วงระยะเวลาขับรถแบบนี้แหละที่มี่บอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเบื่อในช่วงตอนเช้าที่เราจำเป็นต้องตื่นมาโกยหิมะนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะที่เขาตื่นขึ้นมาแต่เช้าเพื่อที่บางคนต้องขับรถไปโรงเรียนบางคนต้องขับรถไปทำงานเห็นไหมมี่จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศข้างหน้าด้วยเนาะยังไงก็เดี๋ยวขับรถไปดูกันไปเลยเนาะเพื่อนๆตอนนี้นะคะก็เห็นบรรยากาศของช่วงจริงๆมันไม่ใช่หน้าหนาวนะยังไม่เข้าวินเทอร์เลยแต่มันก็มาเร็วนะคะนี่ก็ใกล้จะถึงที่ทำงานของนี่แล้วนะคะนี่ก็อยากให้เพื่อนๆมาเห็นนะคะในชีวิตของเมียฝรั่งในช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลยนี่อย่างที่พี่บอกนี่ไม่ค่อยชอบหน้าหนาวสักเท่าไหร่มันไม่ได้เพราะว่ามันหนาวนะวันนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะแค่-4 -5เท่านั้นเองนะคะก็ตอนนี้นะคะนี่ขับรถกับเกือบจะมาถึงที่ทำงานแล้วเนาะยังไงก็วันนี้มี่ขอมาฝากวิดีโอนี้นะคะในชีวิตของเมียฝรั่งที่เป็นความเป็นจริงของชีวิตจริงนะคะว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศในช่วงวินเทอร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะยังไงก็วันนี้มี่ขอฝากวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบายค่ะ